มีชายหนุ่มคนหนึ่งอาศัยอยู่กับหลวงพ่อที่วัดเพราะพ่อและแม่ของเขาตายตั้งแต่เด็กเจ้าอาวาสที่วัดซึ่งเป็นญาติกับพ่อของเขาได้รับเขามาเลี้ยงและตั้งชื่อให้ว่าเจ้าจ่อยเพราะเขาเป็นเด็กตัวเล็กจ่อยได้ใช้ชีวิตอยู่กินที่วัดได้เล่าเรียนศึกษาจนอ่านออกเขียนได้ก็ที่วัดนี่เองจ่อยคอยช่วยเหลืองานวัดเท่าที่กำลังตัวเองจะทำได้จนกระทั่งเขาเติบโตเป็นชายหนุ่มจ่อยเป็นชายหนุ่มที่มีหน้าตาดีมีสติปัญญาดีเลิศเพราะเขาชอบอ่านพุทธชาดกและหนังสือมากมายที่มีอยู่ในวัดนอกจากนี้จ่อยยังเป็นคนขยันขันแข็งช่วยงานวัดทุกอย่างโดยไม่มีเกี่ยงงอนเขาจะตื่นแต่เช้ามืดทุกวันเพื่อกวาดลานวัดปัดกวาดเช็ดถูศาลาวัดหอฉันอาหารของพระและยังออกเดินตามพระเพื่อช่วยถือข้าวปลาอาหารที่ชาวบ้านนำมาใส่บาตรมีสาวๆหลายคนแอบชอบจ่อยรวมถึงเฟื่องลูกสาวเศรษฐีใหญ่ในหมู่บ้านอีกด้วยพ่อของเฟื่องนั้นมีที่ดินมากมายทำกิจการหลายอย่างและมีเมียหลายคนหลังจากที่แม่ของเฟื่องตายจากไปแต่เขาก็รักลูกสาวมากและเลี้ยงดูเฟื่องอย่างดีให้เรียนหนังสือจนอ่านออกเขียนได้เรียกว่าเศรษฐีตามใจลูกสาวทุกอย่างแม้จะมีลูกชายกับเมียคนที่2และ3ก็ตามแต่มีเพียงสิ่งเดียวที่เศรษฐีไม่ตามใจลูกสาวก็เมื่อรู้ว่าเฟื่องนั้นแอบชอบพออยู่กับเจ้าจ่อยแม้ว่าจ่อยจะหน้าตาดีและอ่านออกเขียนได้แต่เศรษฐีก็มองว่าจ่อยนั้นเป็นคนไร้ญาติขาดมิตรยากจนข้นแค้นจนต้องอาศัยข้าวก้นบาทพระประทังชีวิตไปวันๆเมื่อเขาไม่เชื่อว่าจ่อยจะเลี้ยงดูลูกสาวเขาได้และมั่นใจว่าจ่อยไม่ได้รักเฟื่องจริงแต่หวังเพียงมรดกของเขาเท่านั้นดังนั้นเศรษฐีจึงคอยสั่งให้คนรับใช้ในบ้านคอยเป็นหูเป็นตาสอดส่องไม่ให้ทั้งสองได้พบปะหรือพูดคุยกันเวลาที่จ่อยเดินตามพระมารับบาตรที่หน้าบ้านเศรษฐีก็จะต้องตามไปคอยดูลูกสาวใส่บาตรทุกวันพอเห็นว่าจ่อยแอบส่งสายตาหวานให้กับแม่เฟื่องผู้เป็นลูกสาวเศรษฐีแกล้งส่งเสียงกระแอมไอทำให้เฟื่องและจ่อยที่กำลังลอบสบตากันสะดุ้งไปนิดหน่อยและรีบปรับสีหน้าให้เป็นปกติส่วนเจ้าอาวาสที่เพิ่งปิดฝาบาตรลงหลังจากเศรษฐีตักข้าวใส่บาตรเสร็จก็เงยหน้าขึ้นเอ่ยถามเศรษฐีไม่สบายหรือโยมถึงได้กระแอมแบบนั้นโอ้เปล่าครับหลวงพ่ออาตมาก็นึกว่าโยมเป็นไข้ไอมีเสมหะจะได้แนะนำให้ไปหามะขามป้อมมากินเพื่อขับเสมหะขอบพระคุณขอรับหลวงพ่อกระผมสบายดีขอรับเศรษฐีรีบเอ่ยตอบก่อนจะหันมาทำตาดุใส่เจ้าจ่อยที่ยิ้มแบบทะเลนทะเลนออกมาเมื่อเขาโดนหลวงพ่อถามเหมือนดักคอดีแล้วโยมอายุปูนนี้แล้วป่วยไข้ขึ้นมามันจะแย่นะอาตมาไปละไปเจ้าจ่อยหลวงพ่อเอ่ยกับเศรษฐีก่อนจะหันมาเอ่ยกับจ่อยชายหนุ่มรีบเดินตามหลวงพ่อไปแต่ก็ไม่วายแอบหันมาส่งสายตาให้กับแม่เฟื่องโดยไม่ได้สนใจเลยว่าเศรษฐีกำลังทำท่าเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟันใส่เขาอยู่เมื่อพระเดินลับตาไปแล้วเศรษฐีก็หันมาดุลูกสาวไปรีบเข้าบ้านไปเดี๋ยวนี้แม่เฟื่องขืนมายืนอยู่หน้าบ้านนานๆเดี๋ยวไอ้พวกมดแดงมันจะพากันมาไต่ตอมมดแดงที่ไหนกันแล้วจ้ะพ่อไม่ต้องมาทำไขสือเลยไปเลยรีบเข้าบ้านไปเดี๋ยวนี้เศรษฐีเอ่ยกำชับอีกแม่เฟื่องเลยเดินนำหน้าสาวใช้ที่ยกถาดใส่ขันข้าวและถ้วยใส่กับข้าวเข้าบ้านไปโน้ยคิดจะมาเป็นลูกเขยเศรษฐีหรือไอ้จ่อยฝันไปเถอะมึงแต่ถ้าเรื่องของความรักแล้วก็ยากจะห้ามเหมือนกับที่เขาว่ากันว่าความรักเหมือนโคถึกกำลังคึกพิขังไว้ก็โลดจากคอกไปบ่ยอมอยู่ณที่ขังถึงหากจะผูกไว้ก็ดึงไปด้วยกำลังยิ่งห้ามก็ยิ่งคลั่ง
บ่หวนคิดถึงเจ็บกายเฟื่องหาโอกาสล่อไปพบปะและพูดคุยกับจ่อยที่วัดจนได้แต่ก็ไม่ได้มีอะไรเกินงามเพราะจะมีคนใช้ตามไปด้วยทุกครั้งเจ้าจ่อยเองก็ให้เกียรติเฟื่องมากไม่คิดล่วงล้ำก้ำเกินแต่อย่างใดแต่ถึงอย่างนั้นความรักของทั้งสองนานวันก็ยิ่งผูกพันมากขึ้นชาวบ้านเห็นสองหนุ่มสาวไปลอบพบกันก็เอามาร่ำลือว่าเจ้าจ่อยกำลังจะกลายเป็นหนูตกถังข้าวสารเศรษฐีได้ยินแล้วก็รู้สึกเจ็บใจเป็นอันมากจึงเรียกลูกสาวมาถามต่อว่าลูกทำอย่างนี้ถือว่าไม่รักษาเกียรติของตัวเองและไม่รักษาเกียรติของพ่อด้วยทำไมถึงได้ไฟต่ำไปรักกับไอ้เด็กวัดไม่มีสมบัติพัสถานติดตัวแบบไอ้จ่อยทำไมไม่รักกับคนมีเงินมีทองเหมือนเราลูกแต่เจ้าจ่อยเป็นคนดีนะพ่อแล้วก็เป็นคนเก่งมีความรู้มีปัญญาเฉลียวฉลาดมากถึงจะไม่มีสมบัติติดตัวแต่ลูกก็เชื่อว่าหากพ่อได้เขามาเป็นลูกเขยเขาต้องทำให้สมบัติของเรางอกเงยได้แน่ๆนะจ๊ะพ่อเฟื่องยังคงเข้าข้างคนรักและพยายามยกข้อดีของจ่อยให้พ่อได้เห็นแต่เศรษฐีก็ไม่ยอมรับพ่อไม่เชื่อหรอกว่าคนอย่างมันจะฉลาดและเก่งในเมื่อมันเป็นแค่เด็กวัดเป็นลูกกำพร้ามันจะมีดีและเก่งไปได้ยังไงพ่อยังไม่ได้รู้จักจ่อยดีเลยพ่ออย่าเพิ่งประเมินเขาต่ำหรือว่าดูถูกเขาสิพ่อยังไงพ่อก็ไม่มีวันรับมันเป็นลูกเขยเด็ดขาดพ่อจะให้ลูกมั่นกับลูกชายของเพื่อนพ่อจะได้มีหน้าตามีฐานะสมกันไม่เอาลูกไม่อยากแต่งงานกับคนอื่นถ้าไม่ได้แต่งงานกับจ่อยลูกจะยอมเป็นโสดจนแก่ตายดีกว่าเอ๊ะไอ้ลูกคนนี้นี่เศรษฐีรู้สึกหัวเสียที่ลูกสาวไม่ยอมเชื่อฟังเศรษฐีหักดิบลูกสาวด้วยการนัดเพื่อนให้พาลูกชายมาดูตัวลูกสาวของเขาใน2-3 วันต่อมาเฟื่องโกรธพ่อเป็นอันมากแต่ก็ยอมออกมาต้อนรับขับสู้แขกของพ่อแต่พอแขกกลับบ้านไปแล้วเธอก็ประท้วงพ่อด้วยการไม่กินไม่นอนหลายวันเข้าร่างกายก็ผายผอมซูบซีดแม้จ่อยจะแอบมาพบและขอร้องให้เธอกินข้าวกินปลาบ้างแต่เธอก็ไม่ยอมกินเศรษฐีเห็นลูกสาวเป็นอย่างนั้นก็ใจอ่อนแต่ครั้นจะรับเจ้าจ่อยมาเป็นลูกเขยก็ยากจะทำใจและคิดอุบายให้เจ้าจ่อยพิสูจน์ตนเองเพราะคิดว่าเจ้าจ่อยจะไม่ผ่านการทดสอบนั่นเท่ากับว่าจ่อยทำตัวเองไม่ใช่ความผิดของเขาเศรษฐีเรียกลูกสาวและเจ้าจ่อยเข้ามาพบโดยบอกเงื่อนไขว่าถ้าหากเจ้าจ่อยแก้ปัญหาหรือทำตามเงื่อนไขเขาได้3 ข้อเขาจะยอมให้ทั้งสองแต่งงานกันและแล้วก็มีปัญหาแรกมาให้เจ้าจ่อยแก้ทันทีเมื่อตอนที่กำลังพูดคุยเรื่องเงื่อนไขกันอยู่นั้นก็เกิดเสียงโวยวายล้งเล้งขึ้นในบ้านหลังงามของเศรษฐีพอดีเสียงด่าทอกันวุ่นวายจนเศรษฐีต้องตะโกนถามว่าเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นใครมาทะเลาะกันแถวนี้วะพอเอ่ยถามจบคนงานชายในบ้านก็รีบวิ่งเข้ามาทันทีนางน้อยกับนางใจมันเถียงกันจ้ะท่านเศรษฐีคนงานชื่อเอกเอ่ยปากเล่าแล้วมันทะเลาะกันเรื่องอะไรวะมันแย่งกันว่าเด็กเป็นลูกของมันจ้ะนางน้อยก็บอกว่าเด็กตัวแดงที่เพิ่งคลอดเมื่อคืนเป็นลูกของมันส่วนนางใจมันก็บอกว่าเป็นลูกของมันเหมือนกันเอ้ามันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงวะฉันก็ไม่รู้จ้ะเพราะเมื่อคืนมันทั้งคู่ต่างก็คลอดลูกพร้อมกันแถมมันยังคลอดกันเองไม่มีหมอตำแยเสียด้วยส่วนไอ้ผัวของมันก็ไม่รู้จะตัดสินยังไงเพราะเป็นเมียของมันทั้ง2 คนแหมไอ้นี่มีเมีย2 คนยังเสือกมาก่อปัญหาให้กูอีกเหรอเศรษฐีกลด่าในขณะที่นางน้อยกับนางใจก็ยังยื้อแย่งเด็กตัวอ่อนแดงๆไม่เลิกเศรษฐีเห็นอย่างนั้นก็เกิดความคิดดีๆขึ้นมาเพราะตัวเองเพิ่งให้เงื่อนไขกับเจ้าจ่อยไปพอดีเลยหันมามองเจ้าจ่อยเอาละแม่เฟื่องลูกของกู
เขาบอกนักหนาว่ามึงมันปัญญาดีไหนมึงมาช่วยกูแก้ปัญหานี้สิว่าไอเด็กตัวแดงนี่มันเป็นลูกใครจ่อยได้ฟังก็ลุกขึ้นแล้วเดินมาหานางนิดกับนางใจ2 คนใช้ในบ้านเศรษฐีที่ยังคงด่าทอกันไม่เลิกต่างฝ่ายต่างก็บอกว่านี่คือลูกของกูนี่คือลูกของกูไม่มีใครยอมใครเอาเด็กคนนี้มาให้ฉันจ้อยเอ่ยแล้วเอื้อมมือไปเอาเด็กมาอุ้มไว้กับตัวแต่ท่าทางอุ้มไม่ถนัดมือนักนิดเห็นอย่างนั้นก็ผวาเข้ามาเพราะกลัวว่าเด็กจะตกแต่จ่อยรีบห้ามไว้เสียก่อนถอยออกไปฉันจะตัดสินให้ว่าใครเป็นแม่ของเด็กไม่ต้องตัดสินหรอกนี่มันลูกของฉันใจเอ่ยเสียงดังฟังชัดทำท่าจะเข้ามายื้อแย่งเด็กจากมือของจ่อยแต่จ่อยก็ห้ามเอาไว้ในเมื่อทุกคนต่างก็บอกว่าเด็กนี้เป็นลูกของตัวเองไม่มีใครยอมใครฉันจะตัดสินให้เองว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของใครแต่ต้องยอมรับคำตัดสินของฉันนะตกลงไหมทั้งนิดและใจต่างพยักหน้าตกลงจ่อยเลยหันมากระซิบบอกบางอย่างกับเฟื่องจากนั้นเฟื่องก็เดินหายไปแล้วเดินกลับมาส่งของบางอย่างให้กับจ่อยฉันจะตัดสินแบบยุติธรรมไม่ลำเอียงเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะยกเด็กคนนี้ให้ทั้ง2 ฝ่ายเท่าๆกันจ่อยว่าอย่างนั้นจากนั้นก็ยกของในมือที่เฟื่องส่งมาให้มันคือมีดเล่มยาวคมเงาวับแล้วเขาก็เงื้อมันขึ้นสูงฉันจะแบ่งเด็กคนนี้ให้เป็น2 ส่วนเท่าๆกันแล้วแบ่งให้ทั้ง2 คนไม่อย่านะนิดตะโกนร้องสุดเสียงแล้วเข้าไปยื้อแย่งมีดจากมือของจ่อยส่วนใจยืนตัวสั่นอยู่ตรงนั้นเพราะกลัวมีดเล่มยาวเด็กคนนี้เป็นลูกของนางคนนี้จ่อยตัดสินแล้วชี้มือไปที่นิดที่กำลังร้องไห้เพราะกลัวจ่อยจะเอามีดผ่าเด็กแบ่งครึ่งจริงๆถ้าไม่เชื่อฉันก็ให้ผู้หญิงสักคนในบ้านนี้ไปตรวจดูร่างกายของคนชื่อใจให้ดีฉันเชื่อว่าเธอไม่ได้ตั้งท้องแต่แรกอยู่แล้วแต่แกล้งท้องเพื่อจะแย่งลูกของนิดมาเป็นของตัวเองจ่อยประกาศให้ทุกคนในบ้านรู้คนงานชายเลยช่วยกันจับตัวใจไว้ปล่อยกูนะปล่อยกูไม่เอาเด็กคนนี้แล้วก็ได้ปล่อยกูเป็นอันว่าใจได้สารภาพออกมาด้วยตัวเองว่าตนไม่ได้เป็นแม่ของเด็กแต่อยากได้เด็กเพื่อที่จะได้ซื้อใจสามีของตัวเองเลยทำแกล้งท้องพร้อมๆกับนิดและเจ็บท้องคลอดในวันเดียวกันแล้วออกอุบายแย่งลูกอย่างที่ทุกคนเห็นสรุปว่าจ่อยตัดสินปัญหานี้ได้นิดก็ได้ลูกของตัวเองกลับคืนส่วนใจก็ถูกไล่ออกจากการเป็นคนใช้ในบ้านของเศรษฐีแม้ปัญหาในบ้านจะถูกแก้ไขได้แต่เศรษฐีก็ยิ่งรู้สึกอารมณ์เสียเพราะจ่อยสามารถแก้ปัญหาได้1 ข้อแล้วเหลืออีกเพียง2 ข้อเท่านั้นที่จะพิสูจน์ปัญญาของจ่อยอันว่าเศรษฐีนั้นได้ชื่อว่าขี้เหนียวขี้งกและเป็นเจ้าหนี้ที่แสนเค็มเก็บดอกเบี้ยโหดจนขึ้นชื่อจนทำให้มีคนนึกชิงชังเศรษฐีอยู่ไม่น้อยดังนั้นเมื่ออีก 2-3 วันต่อมาเกิดปัญหาว่ามีคนพากันมาขับถ่ายที่รั้วหน้าบ้านเศรษฐีเป็นจำนวนมากและไม่ได้เป็นที่แปลกใจของทุกคนที่ได้รู้แต่จ่อยรู้ว่านี่คือปัญหาใหม่ที่เศรษฐีจะมาให้เขาแก้อย่างแน่นอนและก็เป็นอย่างที่จ่อยคิดเพราะเศรษฐีเรียกเขาไปพบและบอกให้เขาหาตัวคนก่อเหตุให้ได้ภายใน3 วันไม่อย่างนั้นเงื่อนไขทุกอย่างก็เป็นอันยกเลิกจ่อยรับปัญหามาแล้วก็กลับมาคบคิดวิธีแก้ปัญหาที่วัดก่อนที่เขาจะนึกออกวันรุ่งขึ้นเขาไปหาเศรษฐีและขอคนงานในบ้านมา 3-4 คนจากนั้นก็เรียกทุกคนมาฟังเขาแล้วบอกให้ทุกคนออกไปเป่าประกาศทั้งตลาดรวมถึงที่ชุมชนต่างๆซึ่งเนื้อหาที่จ่อยได้ให้ทุกคนออกไปเป่าประกาศก็คือหน้าบ้านเศรษฐีมีคนมาขี้เอาไว้ฉันอยากรู้ว่าเป็นขี้ของใครช่างน่าเลื่อมใสจริงๆขี้ของใครสีเหลืองเหมือนทองคำยอดแหลมเหมือนเจดีย์
ขี้อย่างนี้เป็นขี้ของคนมีบุญคนงานของเศรษฐีที่จ่อยขอให้มาช่วยต่างพากันไปเป่าประกาศทุกคนทุกแห่งพอล่วงเข้าวันที่2ขณะที่คนงานกำลังช่วยกันเป่าประกาศอยู่นั้นก็มีชายคนหนึ่งยืนกอดอกยิ้มเพลและมีความภูมิใจแฝงอยู่ในรอยยิ้มจนคนที่ยืนอยู่ข้างๆอดสงสัยไม่ได้ว่าเขายิ้มทำไมเอ็งยิ้มทำไมวะชายคนนั้นเอ่ยถามก็มึงไม่ได้ยินหรือไงวะที่เขาเป่าประกาศน่ะเขาบอกว่าขี้ของใครสีเหลืองเหมือนทองคำยอดแหลมเหมือนเจดีย์ขี้อย่างนี้เป็นขี้ของคนมีบุญกูจะบอกให้ว่ากูนี่แหละคือคนที่ไปขี้หน้าบ้านเศรษฐีทุกๆคืน ชายคนนั้นกระซิบบอกอย่างภูมิใจนักหนาตั้งแต่เกิดมากูก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ากูเป็นคนมีบุญชายคนเดิมยังคงอวดความบุญหนักสักใหญ่ของตนเองโดยไม่ได้รู้เลยว่าคนที่เอ่ยถามเขาก็คือเจ้าจ่อยนั่นเองพอชายคนนั้นพูดอวดจ่อยก็เลยบอกให้คนของเศรษฐีมารีบจับตัวเขาเอาไว้เฮ้ยมาจับกูทำไมวะต้องจับสิก็แกเพิ่งสารภาพไปเมื่อกี้ว่าเป็นคนไปแอบขี้หน้าบ้านท่านเศรษฐีคนงานของเศรษฐีบอกแต่ชายคนเดิมก็ยังร้องโวยวายอยู่จะมาจับทำไมก็ท่านเศรษฐีนั่นแหละที่เป็นคนว่าจ้างกูเองให้กูไปแอบขี้หน้าบ้านเขาคำสารภาพนั้นทำให้ทุกคนในตลาดได้ยินเหมือนกันหมดเป็นอันว่านอกจากเศรษฐีจะแค้นที่จ่อยแก้ปัญหาได้แล้วก็ยังเสียหน้าอีกที่ความลับเรื่องจ้างคนมาขี้หน้าบ้านตัวเองดันถูกจับได้เสียด้วยเศรษฐีได้แต่กัดฟันกรอดด้วยความเจ็บใจที่จ่อยแก้ปัญหาได้2 ข้อแล้วเหลือเพียงอีกข้อเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เขาต้องยอมรับจ่อยมาเป็นลูกเขยอย่างเลี่ยงไม่ได้เศรษฐีได้แต่นั่งคิดนอนคิดว่าจะหาปัญหาใดมาให้เจ้าจ่อยแก้ไขจนกระทั่งเกิดปัญญาสว่างวาบขึ้นมาอีกเมื่อนึกถึงที่นาร่วม100 ไร่ของตนเองเมื่อคิดได้ดังนั้นเศรษฐีก็เรียกจ่อยให้มาหาและบอกปัญหาข้อสุดท้ายปัญหาข้อสุดท้ายมึงต้องไถนา100 ไร่ของกูให้เสร็จภายใน3 วันถ้าทำไม่ได้มึงก็ต้องเลิกติดต่อกับลูกสาวของกูตกลงไหมตกลงจ้ะจ่อยรับปากทันทีโดยไม่มีลังเลแม้จะยังคิดไม่ออกว่าจะทำอย่างไรแต่เพราะกลัวว่าจะไม่ได้สร้างครอบครัวกับเฟื่องเลยรีบรับคำท่านเศรษฐีเสียก่อนส่วนเฟื่องพอได้ยินเงื่อนไขของพ่อก็หนักใจแทนคนรักเพราะคิดไม่ออกว่าเขาจะไถนา100 ไร่ให้เสร็จได้ยังไงภายใน3 วันเจ้าจ่อยบอกคนรักไม่ให้กังวลเขาขอเวลากลับไปนอนคิดหาวิธีสักคืนแล้ววันรุ่งขึ้นเขาจะมาบอกวิธีการแก้ปัญหานี้ให้กับเฟื่องได้รู้วันต่อมาจ่อยมาพบกับเฟื่องตามสัญญาและออกปากขอยืมเหรียญเงินกับเหรียญทองของเธอมาราวๆ10 เหรียญจากนั้นก็เอาไปให้เด็กในวัด 2-3 คนเพื่อใช้ไปซื้อข้าวของในตลาดตามที่เด็กๆอยากได้แต่มีเงื่อนไขว่าหากมีใครถามว่าเอาเหรียญทองมาจากที่ใดให้บอกกับทุกคนตามที่เขาได้ซักซ้อมเอาไว้พอเด็กวัดได้รับเหรียญก็รีบวิ่งไปตลาดหาซื้อของที่ตนเองอยากได้จากนั้นพ่อค้าแม่ค้าก็ถามว่าได้เหรียญมาจากที่ไหนเด็กวัดก็พากันป้องปากกระซิบกระซาบบอกที่มาของเหรียญทองและกำชับทุกคนว่าอย่าบอกใครแต่ขึ้นชื่อว่าปากคนยาวกว่าปากกาจึงไม่มีใครรักษาความลับได้เลยสักคนคนที่ได้รู้ที่มาของเหรียญทองจากพวกเด็กวัดต่างก็ไปบอกลูกเมียและญาติพี่น้องของตนแล้วคืนนั้นเองชาวบ้านทั้งหมู่บ้านและหมู่บ้านใกล้เคียงก็พากันถือจอบถือเสียมถือพลั่วและอุปกรณ์อะไรก็ตามแต่ที่จะสามารถขุดดินได้พากันไปขุดดินที่นา100 ไร่ของเศรษฐีจนพรุนไปทั้งผืนเรียกว่าหากเอาเมล็ดพืชไปหว่านก็สามารถหว่านปลูกได้เลยเช้าวันที่3ตามกำหนดของเศรษฐี
จ่อยแอบไปดูที่นาจำนวน100 ไร่ของเศรษฐีก็พบว่าถูกขุดพรวนจนทั่วแล้วเขายิ้มย่องและเดินทางไปพบเศรษฐีและให้เศรษฐีเดินทางมาดูที่นาด้วยตัวเองเมื่อเศรษฐีมาถึงที่นาก็เห็นว่านาถูกขุดไถพรวนจนครบ100 ไร่ตามที่กำหนดก็โมโหจนแทบลมจับคิดไม่ถึงว่าปัญหาข้อสุดท้ายที่ตั้งใจจะให้ยากที่สุดแต่เจ้าจ่อยกลับแก้ไขได้ตามกำหนดท่านเศรษฐีคงไม่คืนคำนะจ๊ะที่จะให้ฉันแต่งงานกับแม่เฟื่องเศรษฐีได้แต่เข็นเคี้ยวเคี้ยวฟันฉันทำตามเงื่อนไขของท่านเศรษฐีสำเร็จทุกข้อท่านเศรษฐีเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือใครๆก็นับหน้าถือตาท่านเศรษฐีคงไม่คืนคำอยู่แล้วใช่ไหมจ๊ะจอยย้ำถ้อยคำอีกครั้งทำให้เศรษฐีแค้นแทบกระอักแต่ก็ทำอะไรไม่ได้จำต้องยอมรับเจ้าจ่อยมาเป็นลูกเขยและจัดงานแต่งงานให้ลูกสาวกับลูกเขยอย่างยิ่งใหญ่หลังงานแต่งเฟื่องได้สอบถามว่าเหตุใดจ่อยถึงได้แก้ปัญหาของพ่อเธอได้ทุกข้อไม่ยากเลยจ้ะแม่เฟื่องฉันก็แค่เป็นคนขยันอ่านขยันหาความรู้เท่านั้นเองปัญหาทุกเรื่องที่ท่านเศรษฐีให้ฉันแก้ฉันล้วนเคยอ่านมาจากในตำนานชาดกทั้งนั้นรวมถึงเรื่องราวจากนิทานอินเดียที่หลวงตาท่านเคยเล่าให้ฉันฟังด้วยจ้ะฉันก็เลยสามารถแก้ปัญหาทั้ง3 ข้อได้หมดเป็นอันว่าคนเรานั้นหากเป็นคนที่หมั่นใฝ่หาความรู้ก็ย่อมสามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกเรื่องอย่างเช่นเจ้าจ่อยแม้จะไม่มีทรัพย์สินเป็นเงินทองแต่เขาก็มีทรัพย์สินเป็นปัญญาที่ประมาณค่าไม่ได้ดังนั้นเมื่อได้เข้ามาเป็นเขยเศรษฐีเขาก็สามารถบริหารทรัพย์สินเงินทองและกิจการต่างๆของเศรษฐีให้งอกเงยขึ้นมาได้โดยไม่ต้องเป็นคนขี้เหนียวขี้งกหรือเอาเปรียบลูกหนี้อย่างที่เศรษฐีเคยทำจ่อยเลยกลายเป็นเศรษฐีคนใหม่ที่มีแต่คนรักใคร่และนับหน้าถือตาและเมื่อมีเงินทองงอกเงยเป็นจำนวนมากเขาก็ได้นำเงินไปทำนุบำรุงศาสนาวัดวาอารามให้เจริญขึ้นตามลำดับและส่งเสริมให้เด็กๆได้ไปเรียนเขียนอ่านที่วัดเพื่อให้ทุกคนได้มีความรู้เหมือนเช่นตัวเขา